วัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้เรามาต่อกันกับการ reaction นะครับ War of Wine นะครับผมสงครามผู้จัดการนะครับผม EP ที่3แล้วนะครับผมครึ่งเรื่องแล้วนะฮะเขามีอยู่5ตอนเนาะอันนี้ครึ่งเรื่องแล้ว EP แล้วนี่คือเครียดมากนะครับผมมันดุเดือดมากนะครับมันเข้มข้นมากจนแบบเราเดาไม่ออกเลยว่าตกลงเนี่ยตัวละครอย่างแก๊สกับบิวนะครับผมจะกลับมาคู่กันได้ยังไงเขาจะเป็นแฟนกันได้จริงหรอมันเหมือนกับอยู่ท่ามกลางการถูกหลอกถูกแบบว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยตอนจบก่อนทิ้งท้ายของ EP 2เนี่ยบิวเขาเหมือนกับว่าเหมือนทุกอย่างเขาสลายหมดเลยทั้งแบบคนที่เขาไว้ใจก็เหมือนโกหกเขาคนที่เขาจะเชื่อใจได้ก็ไม่มีใครเชื่อใจเขาให้ได้อีกแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าเหมือนกับหมดอะไรตายอยากแล้วก็แบบว่ามีการแบบเป็นลมไปนะฮะเหมือนรถเกือบจะชนอะไรเงี้ยแล้วก็มีการแบบว่าตัวกัสก็เข้ามาดูแลปกป้องอย่างเงี้ยรวมถึงตัวของการ์ตูนด้วยนะครับผมก็เข้ามาปกป้องทีนี้ต้องรอมาดูต่อว่า EP 3เนี่ยเรื่องราวมันจะดำเนินต่อไปในทางไหนจนเริ่มเดาไม่ถูกแล้วว่าเรื่องมันจะไปทางไหนนะครับโอเคก่อนอื่นขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Copy A Bangkok นะครับผมแล้วก็ X-Play ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูเลยครับผมกับ EP ที่3ครับผมกับสงครามผู้จัดการครับไปเลยบิวอย่างเงียบสิลูกแม่เป็นห่วงนะแม่อยากให้บิวเข้าไปกอดแม่ร้องไห้ ให้อภัยทุกอย่าง กลับไปเป็นเหมือนเดิม แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะบิวคือแม่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะบิวจะด่าจะว่าแม่ยังไงก็ได้แม่ไม่ผิด บิวผิดเองที่ไม่ฉลาดพอจะทำสัญญาตามกฎหมายกับแม่ไว้ตั้งแต่แรกเพราะมีแต่ไอ้สัญญาใจนั่นน่ะ แม่เลยจะผิดสัญญากับบิวยังไงก็ได้ จะทำร้ายบิวยังไงก็ได้ แม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายบิวเลยนะกลับไปก่อนเถอะอีกนิดจะโกรธจะกลายเป็นเกลียดละ ใครเป็นคนพิมพ์วะเนี่ยสายลับตัวไม่หรือว่านั่นคือน้องเพิร์ดบิวพี่ไม่เคยทำตามแผนเขาเลยนะ ทุกอย่างที่พี่ทำอ่ะพี่รู้สึกจริงทั้งหมดฮัดเพลงเมื่อกี้ดีมากเลย ทีนี้เลิกเล่นละครแล้วพูดความจริงแล้วถึงขนาดนี้แล้ว เนี่ยความจริง ไม่ได้ตกลงแล้วปฏิเสธปะ พี่ไม่กล้า กลัวจะมีปัญหากัน ก็เลยไม่ได้พูดอะไร ก็เลยปล่อยเบอร์เหรอ ดีว่ะพี่แม่งได้ทุกอย่างน่ะ ได้ทำตามแผนพี่ปาได้ทำตามใจตัวเอง ถ้าพี่รักบิวจริงทำไมไม่บอกวะ พวกพี่ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะพี่กลัวบิวเจ็บ เราคิดว่าตอนนี้บิวเจ็บปะ บิวพี่ขอโทษนะพี่สัญญาว่าจะไม่ทำให้บิวเจ็บอีก บิวเจ็บใจที่โง่ดูคนไม่ออกที่ไม่ได้มีค่าขนาดนั้นหรอก บิวต้องพูดขนาดนี้เลยเหรอ พี่ไม่ต้องมางอบิวหรอกแล้วก็ไม่ต้องห่วงด้วยอยู่จะตั้งใจทำงานคู่ที่เหลือต่อไปเหมือนมีเรื่องเชี่ยเนี่ยเกิดขึ้นเราเป็นนักแสดงไงแค่หลอกแม่หลอกแฟนคลับที่ผ่านมาพี่ก็ทำได้นี่ ว้าพี่ดูจะรู้สึกแบบ
จะกล้ารักคู่วายพูดไหนอยู่ไหมเนี่ย แม่เกาเหลาครับอ๋ออันนั้นไม่ใช่แล้วครับ เดี๋ยวดูนี่นะครับ แม่วันนี้เร็วแม่เร็ว ใช่ค่ะ มีคนเขาบอกว่าแม่เกาเหลากันอ่ะไหนโชว์เขาหน่อยเกาเหลาจริงไหมโชว์เลยครับ เห็นไหมแทบจะเป็นคู่จิ้นอีกคู่แล้วป่ะ จริง ถ้างั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็พวกผมขอตัวไปซ้อมต่อก่อนนะครับ ใช่ครับไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายครับ ไม่ใช่แค่วงการบันเทิงแล้วอะละครเวทีมากอะ คลิปอะไรอะครับ ใช่ครับ คนในคลิปคือบิวเองครับ ตอนนั้นบิวยังเด็กครับ เลยไม่ทันคิดให้รอบคอบ แต่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทรงผมในคลิปเหมือนกับตอนนี้เลยนะคะ ภาพมันก็แตกนะคะ แล้วก็นานมาแล้วด้วย น้องพูดอะไรเชื่อน้องเถอะค่ะนะคะ อันนี้ออกมาได้ยังไง ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ การถ่ายคลิปแบบนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ คนที่ผิดเนี่ยก็คือคนที่ปล่อยคลิป แล้วก็ละเมิดสิทธิ์ของเขา โดยที่เจ้าตัวไม่ยินยอม จริง ๆ แล้วบิวคือผู้เสียหายนะครับ เราไม่ควรที่จะโทษเหยื่อ เราควรที่จะโทษไอ้คนที่มันปล่อยคลิปโน่นครับ ผมอยากขอให้ทุกคนในสังคมและแฟนๆช่วยเข้าใจบิวหน่อยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะพี่ เนี่ยทำเป็นยื่นมือมาช่วยจ้ะจิกเนื้อจ้ะโอ้โห มึงไม่เสิร์ฟให้ปล่อยคลิป ได้ไงวะ บิว มึงทำเหี้ยกูอย่างนี้ได้ไงฮะ บิวใจเย็นใจเย็นบิว กูไม่ได้ท มึงเลิกบ้าจะไรตูนกูไม่รู้เรื่อง กูไม่ได้ทำ มึงก่อนกูเล่นกันแล้วมึงไปลงกับลูกกูเนี่ยนะ ถ้างั้นจะเป็นใคร ก็มึงเป็นคนถ่ายคลิปอะมึงบอกว่ารักกูกันหมดอะแต่เขาทำร้ายกูทั้งหมดอะเป็นเหี้ยอะไรกันวะ ไม่ได้ทำใช่ไหม มึงตอแหลมากเลยนะ มึงรู้รหัสมือถือ ไอ้กัสมึงเข้าใจไหม อีโต้นมึงฟังกู อีคลิปนั้นนะมันมาจากแอคสายรับสาว และอีแอคนั้นน่ะมันเอาคลิปไลฟ์ไอจีของมึงอะไปเก้าข่าวไอ้กัดว่าไอ้กัดมันติดเหล้าไงกูว่ามึงนั่นแหละ เป็นสายรับสาว มึงนั่นแหละ เป็นคนปล่อยคลิปหลุดลูกมึงเอง ำแม่ตูนหรือเปล่าที่เป็นคนทำอ่ะ แม่ตูนเนี่ยนะ เขาจะทำอย่างนั้นทำไม ก็เรื่องท็อปสเปนเดอร์ของบิวไง ทุกคนคะ ช่วยกันสั่งเพียวสกินปั่นยอดให้กำลังใจบิวจิ๋วด้วยนะคะ นี่ไง มึงกำลังเรียกคณะข่าวของศาลอยู่ มึงสร้างเรื่องเก่งเนาะ กูอะเหนื่อยชิบหายเลย ทำไมกูต้องมาเจอเรื่องเชียพวกนี้ด้วยวะ เปลี่ยนพาสโค้ดทุกอย่างซะบิว พี่ก็เป็นของพี่หมดละ ถึงครั้งนี้พี่ตูนจะไม่ได้ทำอ่ะ บิวก็ไม่ควรไว้ใจเขาเกินไปนะ มึงนั่นแหละที่ไว้ใจไม่ได้ นี่แผนการมึงอีกใช่ปะ แผนอะไรวะบิว พี่ก็บอกแล้วไงว่าพี่รักบิว รักเหรอ รักจนมึงต้องออกไปปกป้องกลางงานแถลงข่าวเลยดิ
กูเห็นนะในแฮชแท็กอะพี่การคงเจ็บไม่น้อยกว่าบิวจิ๋วหรอกไปปั่นยอดท็อปสเปนเดอร์ให้พี่การกันดีกว่า บิวคิดขนาดนี้เลยเหรอ พี่พูดไม่ออกเลยวะ มันมึงก็ไม่ต้องพูด กลับไป กลับ ตัว ไป เลข เมื่อตัวเลขมีผลต่อความรู้สึกว่ะ แล้วมึงจะเอายังไง อีคอนเสิร์ตนี้มึงยังจัดอยู่อีกไหม หรือมึงจะยกเลิกไปเลย แล้วประกาศการรับงานเดียว มันจะได้จบๆไง ไม่มีทาง มึงคิดว่ามึงจะหนีปัญหาได้เหรอ โทษนะคะ คนที่หนีปัญหา แล้วผลักภาระทั้งหมดมาให้กูอ่ะคือมึงค่ะ ถ้ามึงจะปรักปรำกูอ่ะมึงก็ไปหาหลักฐานมา แล้วค่อยมาว่ากู โยนเพื่อเรียกมาเพื่อ เนี่ยน้องคนเนี้ยแห กู ละ เป็นห น่า ลั ส ก งสั ฐาย นมา สุด ให้มึงแล้ว จะได้ไม่ต้องโง่มาโทษกูอี ที่ ก น้องเพิร์ดเล่นเนี่ย แล้วที่พี่ลูกปลาเรียกพวกเรามานี่คือ พี่ให้คนไปตรวจสอบ IP address แล้วพี่ก็เจอว่า Account สายรับสาว ใช้คอมของที่นี่ล็อกอินตลอด เดี๋ยวนะครับ คอมที่นี่เป็นคอมส่วนกลาง ใครจะใช้ก็ได้นะครับ รวมถึงคุณปาคุณตูน คุณกั๊กคุณบิวด้วย จริงค่ะ คือคลิปนั้นมันส่วนตัวมากเลยนะคะ พวกเราจะมีคลิปนั้นได้ยังไงล่ะคะ แล้วพวกพี่จะมาใช้คอมที่นี่เพื่ออะไรล่ะลูกหึ แหมเจ้ก็เพื่อปิดบังไง พอเขาตรวจ IP address ก็จะได้ไม่โดนสาวไปด้วย ใช่ปะ มึงนี่นะ อย่าตีกันดิพี่ ไม่รู้แหละ ถ้าไม่มีใครรับผิด พี่ก็จะฟ้องแม่งทั้งบริษัทนี้เลย ผู้จัดการเก่งๆ เขาต้องจัดการทุกเรื่องนะจ๊ะบิว แล้วแม่ของบิวล่ะจ๊ะ จัดการอะไรสักเรื่องหรือยังบอกลูก เด็ดเด็ดผมรู้สึกว่าในเรื่องของการจัดการอ่ะลูกปลาทำได้ดีกว่าเยอะมากอ่ะเธอนี่แหละ สายรับสาว พี่สวัสดีพี่ สวัสดีครับบิวกัสใช่ไหม มาได้ไงอะพี่ พอดีพี่ทำงานอยู่แถวเนี้ย แล้วมีธุระอะไรปะครับ พี่ผ่านมาหมดแล้วบิว ถ้าเราไม่ไหวอ่ะ ก็ไม่ต้องฝืน พักสักหน่อย เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ดีขึ้นเองอ่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ คนข้างๆเราสำคัญมาก อย่าปล่อยให้เรื่องของคนอื่น มันทำให้กัสกับบิวแตกกันเองนะ พี่รู้ด้วยเหรอ วงการนี้มันแคบนะ มีอะไรเขาก็รู้หมดแหละ อย่าแพ้ในสงครามที่เราไม่ได้ก่อดิ ไหนๆก็มาเซลฟี่ด้วยกันหน่อยไหม ได้เลยพี่ ขอเซลฟี่ในฐานะแฟนคลับกัสบิวคนหนึ่งอะ พี่พีนี้ก็ชอบเซลฟี่เนาะ คือ
คือเป็นคาแรคเตอร์ที่เหมือน ห กับ นึ่ง ว่า สอง เอาคนอื่นมาเกาะแล้วก็ถีบตัวเองขึ้นที่ดังขึ้นไปอีกเลย เดี๋ยวพี่แท็กไปนะ ทั้งคู่ ขอบคุณนะครับ ไปก่อนนะ ไปเจอกันพี่ เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ไม่เคยไว้ใจนะว่าเขาจะเป็นคนดี เนี่ยมันมีคนแบบนี้อยู่ในสังคมจริง รักเกินเธอตัวเท่ายักษ์เจ้าบอกว่า น่ากลัวว่ะ ฮักเจ้าหัวใจแต่พี่กัดก่อนทำไมไม่มีไม่ใช่เหรอ นี่ดิ เนียนเลยนะฮะ ไว้ใจกันนะคะทุกคน อีกนะฮะเล่นผิด โอ้ยสภาพ ไลฟ์ต่ออีกแป๊บไม่ได้เหรอพี่ตูน ชอบวะทำอะไรปลอมๆหลอกคนอื่นอ่ะ ก็สำหรับพี่มันจริงอ่ะ ขอพี่เชื่อต่อว่าจริงสักแป๊บไม่ได้เหรอ งั้นก็เชื่อต่อไปแล้วกัน พอบิวไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก อย่าไปอินเกิน มันก็แค่แผนเซอร์วิสแฟนคลับอะแก นี่ฉันกะว่าหลังจบคอนเสิร์ตฉันกะจะเอาแกไปเล่นละครช่องสักเรื่อง ไหนกระแสคู่จิ้นมันคงพีคสุดได้แค่นี้แล้วล่ะมึง นี่จะเอาแต่กระแสจริงใช่ปะพี่ ความรู้สึกผมไม่สำคัญหรอ ผมก็คนนะพี่ ใช่ มึงอะคน แต่มึงไม่ใช่คนธรรมดาไง มึงเป็นคนของประชาชน มึงเป็นดารา มึงเป็นสินค้าบนเชลฟ์ แกลองคิดดูนะเว้ย ถ้าวันหนึ่งไอ้สินค้าบนเชลฟ์นี่มันไม่น่าซื้อขึ้นมา ต่อให้แกจะลดแลกแจกแถมยังไง มันก็ไม่มีใครซื้อจนสุดท้าย มันก็หมดอายุ แล้วมึงว่ายังไง เขาก็จะโละอย่างลงจากเชลฟ์และไอ้สิ่งที่พวกเราสร้างกันมาทั้งหมดตั้งแต่แรก มันก็จะสูญเปล่า มึงเข้าใจใช่ไหม พอแล้ว มึงไปทำตัวให้มันน่าซื้อได้แล้วไป มึงไปสดใส มึงไปยิ้ม มึงไปมีความสุขให้เต็มที่ เราถอยไม่ได้แล้วมึง เดินต่อ โหลพี่วิวเป็นไร เปล่า พี่เป็นห่วงกัส ขอไปหาที่บ้านได้ไหม ห่วงกูหรือห่วงกระแสร่วมกันแน่วะ ฮัลโหล โหลโยเหรอ โย ไอโยแม่งเมาอย่างกับหมา มาลากมึงกลับไปดิ เดี๋ยวกูรีบไป เป็นกับดักปะวะเนี่ย ไม่เอาพี่ แล้วไม่เกิดอาการอะไรขึ้นมันเป็นแบบนี้
ที่บอกว่าโดนวางยาก่อนมานี่นะ อะไรวะไหนวะพี่ไหนวะโยมันเครียดเรื่องฉันจะไปฟ้องบริษัทมัน ก็เลยเมาอาละวาดแกเลยเข้าไปตามหามัน น่าเชื่อมากมังกัด เรื่องจริงพี่ แล้วยังไงล่ะ เจอตัวไหมไอ้โยของเองเนี่ยแกก็คนดีเกิน บอกเรื่องกี่ครั้งกี่หนแล้วอย่าไปคบคนแบบนั้น โยเป็นเพื่อนผม แล้วมันทำแกเดือดร้อนไหมเนี่ย แต่ฉันว่านะ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเพราะอีตูนน่ะ มันรวมหัวกันวางแผนเพื่อจะดิสเครดิตแกนั่นแหละ ตอนนี้ส่งผู้จัดการโดนปัดหัวแล้วเนี่ย ตำรวจมาได้ไง มันไม่อยู่ในแผนไม่ใช่หรอ ไม่รู้แหละ ในงานมีคนเล่นยาด้วย ให้กัสซวยติดคุกขึ้นมา ผมไม่เกี่ยว จากกรณีคุณกัสกสิเดชนักแสดงซีรีส์วายชื่อดังศิลปินรางวัลส่งเสริมพระพุทธศาสนา ที่ถูกจับข้อหามีส่วนเกี่ยวข้องกับสารเสพติดขณะนี้ ปวดหัวกับเรื่องนี้มากเลยอะ ฉี่ม่วงไม่ม่วงอ่ะ แต่ไปอยู่ในที่แบบนั้นอ่ะ ยังไงก็โดนซวยจริงๆอ่ะ น่าสงสารนะบิวเนาะ พี่กัดอยู่สอนอไหนอะบิวจะไปหา บิวหายโกรธพี่กัดแล้วเหรอลูก ดีใจจัง อย่างน้อยบิวก็ยังเป็นห่วงพี่ ในฐานะเพื่อนร่วมโลกคนหนึ่งอะแล้วนี้เป็นยังไงบ้าง อยู่ได้ไหม กินนอนยังไงเนี่ย ก็ลำบากนิดหน่อยอะไม่นุ่มเหมือนเตียงที่ห้องบิว แล้วมันคุ้มไหมที่ต้องไปเล่นยาฮะเครียดอะไรขนาดนั้น ไม่ได้เล่น แต่ก็เครียดขนาดนั้นแหละ ที่เครียดอะเพราะว่าคิดถึงบิว เป็นห่วงบิวนะ ปล่อยเถอะพี่ เจ็บ โชคดีนะพี่ ขอให้ออกมาได้ไวๆแล้วกัน นาฬิกาคงเดินมาถึงวันสุดท้ายเจือจางไปทุกทีในตอนนี้เหมือนไม่หายใจ ก็จากหลักฐานนะคะ ก็ได้ชี้ให้เห็นว่าน้องกัสได้ไปที่นั่นนะคะ แต่ว่าเป็นการไปที่ไปตามหาเพื่อน ซึ่งน้องกัสไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับปาร์ตี้นั้นเลยค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านนะครับ จะช่วยยืนยันได้ว่าคุณกัสน่ะอยู่ที่นั่นแทบจะไม่ถึง 5 นาทีอะครับ ซึ่งเพื่อนที่พูดถึงนะคะ ก็เป็นเพื่อนที่น้องกัสเนี่ยรู้จักมาตั้งนานแล้วนะคุณโยค่ะ โย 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 พี่โยลาออกไปแล้วอะค่ะ ลาออกตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทำไมพี่ไม่รู้เลย แม่เข้างานมา2-3 วันแล้วค่ะ ยังไงเดี๋ยวคิตตี้เอาเบอร์เขาให้คุณปาแล้วคุณปาติดต่อเขาดูแล้วกันนะ เร็วๆอย่าช้าเร็ว เนี่ยให้ดูจากสีเล็บแบบ ๆ น้อง ซึ่ คนนี้แหละ เนี่ย ที่เป็นคนปล่อย เขา ข่าว ไม่ สาย สะด ลั ว บ กนะ สา คะ ว ติด เนี่ย ธุระเลย ไม่สามารถที่จะมาเป็นพยานให้กับเราในวันนี้ได้ แล้วตอนนี้น้องกัดรู้สึกยังไงบ้างคะ ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจมากครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ปานะครับ ที่ช่วยหาหลักฐานมาช่วยผม จนผมรอดผิดมาได้ครับ กัดพี่กับทนายหาหลักฐานมาให้จ้ะ ผู้จัดการเก่งๆอ่ะเขาย่อมจัดการทุกอย่างได้อยู่แล้ว คือมันจะเอาคืนกันปะวันเนี่ย แล้วมึงช่วยกูทำไม ฉันทำให้บิวมันขอฉันไว้ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะครับ ที่อยู่ข้างผมมาตลอด ผมสัญญาว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกครับ ถ้าไม่มีคำถามแล้ว ขอตัวก่อนนะคะ คนที่หาหลักฐานมา
ไม่ใช่คุณการ์ตูนและน้องบิวเหรอครับ มาแหกกูกลางงานอีกแทนที่จะให้เครดิตฉันมาเอาเครดิตกันหน้างานแต่มาลุมด่าเจลูกปลาอีกกินซะหน่อยไหมไม่ได้กินอะไรมาทั้งวันนะพี่เป็นไร ฉันพยายามที่สุดแล้วว่ากัสแต่มันได้แค่นี้ว่ะโดนด่าเรื่องงานกูก็แย่แล้วนะแม่งบูลลี่กูอีกให้กูทำยังไงวะกูเหนื่อย มีอะไรก็ระบายกับผมได้ ไม่ต้องเข้มแข็งสวรรค์ก็ได้พี่ นี่มา อะไร เขาโดนกันขนาดนั้นอ่ะ ยังจะไปกัดเขาเพื่อ บิว ถ้าแม่ยอมให้เขาทำร้ายเราฝ่ายเดียวอะเราก็จะเป็นเหยื่อตลอดไปนะ อีเจ้มันจะจับแยกคู่ บิวอยากแยกเหรอ แม่รู้นะว่าบิวอะยังรักกัสอยู่ ถ้ายังอยากอยู่ด้วยกันน่ะ กัสต้องย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่แม่ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ใช่ขนาดนั้นแหละ แม่พูดตรงๆนะ บิวห้ามโกรธแม่นะ คือลุคของบิวอ่ะ มันขายอย่างอื่นไม่ได้แล้วลูก มันขายได้แต่คู่จิ้น และคู่จิ้นที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันอ่ะ ยังไงก็ไม่รอด หายเหรอ บิวเป็นสินค้าแต่เมื่อไหร่ หนีไม่พ้นคำนี้จริงๆเนาะ บิวจะขายจิ้น หรือจะกลับไปช่วยที่บ้านขายส้มตำบิว ดู choice คือแบบว่า นี่คือสิ่งที่บิวต้องการไม่ใช่เหรอลูก แม่จะทำทุกวิถีทางเลยนะ ทุกทางเพื่อให้บิวประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงเนี้ย แต่กัสต้องย้ายเข้ามาอยู่ในโมแม่ ถ้ากัสย้ายเข้ามาอยู่ในโมแม่บิวก็จะมีทั้งแฟน ทั้งบ้าน ทั้งเงิน ทั้งมีความสุข เนี่ยคือสิ่งที่บิวต้องการไม่ใช่เหรอลูก งานเดี่ยวกัสมันสำคัญกว่า งานเดี่ยวกัสมันสำคัญกว่า หรือเงินมันถึงกว่า ยอมรับความจริงเถอะเจ กูสามไม่อะไรกับมึงแล้วนะตั้งแต่งานแถลงข่าว เดี๋ยวฉันจะแบกหน้าตัวเองเนี่ย ไปขอโทษแฟนคลับเองนะ แต่ถ้าแฟนคลับจับได้ว่าเจ้เป็นคนทำให้เรือล่ม ฉันไม่เกี่ยวนะ อีปาวันเกิดตื่น อีเหี้ยตูด ในสัญญากันแล้วไงว่าจะไม่ตีกันน่ะ ก็ไอ้ตัวมันเริ่มก่อนน่ะ พี่ก็แค่ย้ำกับเจ้เรื่องที่เราคุยกันไว้เองกัส คุยอะไร อีกัสมึงไม่คุยอะไรกับมัน ก็เมื่อคืนพี่ตูนก็โทรมา เรื่องไปออกรายการเกมโชว์กับบิวอะแล้วผมก็อยากไปรายการอยู่แล้ว ก็เลยตกลงไปอะ นี่เดี๋ยวนี้มึงดิวข้ามหัวกูไปหามันเลยเหรอ ฮะ มึงทำแบบนี้มึงต้องการอะไรวะ ถ้าคดีนั้นไม่มีฉันช่วยกัสมันก็ติดคุกไปแล้ว แล้วเป็นผู้จัดการภาษาอะไร emotional unstable จนต้องให้เด็กมันมาปลอบอ่ะ อีกัสนี่มึงบอกมันเรื่องนี้เลยเหรอ กัสเขาบอกฉันทุกเรื่องแหละเจ้สงสัยกัสอยากเปลี่ยนผู้จัดการแล้วมั้ง เฮียตูน เฮ้ย พี่ยังไงเนี่ย นี่เจ้มึงเล่นอย่างนี้ใช่ไหมมึงเล่นใช่ไหม เฮ้ย แม่หยุดหยุดหยุดเฮ้ย พี่แล้วนะ เฮ้ย มึงตบลูกกูเหรอ โอ้
ลูกกูใช่ไหมมึงตบลูกกูใช่ไหมไอ้เจ๊ อะไรปะเนี่ย มึงมานี่มึงเล่น เรื่องเกิดจากผู้จัดการ แต่คนที่ได้รับผลกระทบกลับไม่ใช่แค่ผู้จัดการ แล้วอย่างนี้มันแฟร์ไหม ตอนนั้นมันโคตรดีเลยเนาะไปพลาดตรงไหนวะพี่ พี่ถามหน่อยดิ สมมติมีแผนในคู่จริงแล้วพี่ปานั่นน่ะ ตอนนี้เราจะเป็นยังไงอ่ะ ถ้างั้นบิวถามพี่กลับนะ ถ้าไม่มีแผนนั้นน่ะ ตอนนี้พี่จะเป็นยังไง พี่ก็คงสนิทกับบิวเหมือนเดิม ค่อยๆรักบิวเหมือนเดิมมั้งแต่อาจจะรู้ตัวช้าหน่อยอ่ะ แต่เราก็คงไม่ต้องทะเลาะกันเหมือนตอนนี้ปะ บิวฝันอยากเก็บตังค์ทำบ้านแบบนี้แหละ พาแม่กับน้องๆจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยกัน มีห้องให้แม่ตูนสักห้อง แล้วมีห้องพี่ไหมอ่ะ มันพังแล้วอะ พังก็ซ่อมดิ เดี๋ยวพี่ช่วย แม่ตูนเขาบอกบิวว่า คู่วายถ้าไม่มีผู้จัดการเดียวกัน ยังไงก็ไปไม่รอด อันนี้ก็เห็นด้วยนะ เขาก็บอกพี่แบบนั้นเหมือนกัน เมื่อคืนพี่ตูนโทรมาเสนอ ให้พี่ออกจากพี่ปาด้วย แล้วพี่ว่าไงอะ มันก็คงดีมั้ง จะได้ไม่ต้องมีคอนฟ lict เรื่องผลประโยชน์ไง พี่ปาเขาไม่ยอมง่ายๆหรอก บิวว่าเราต้องออกจากเขาทั้งคู่ ไปหาผู้จัดการใหม่ใช่ลูก แบบไปอยู่กับคนอื่นเลยอะ เออ จับมือกันไปหาคนอื่น แต่เขาก็ดูแลเรามานานนะบิว ออกตอนนี้ไม่ในละคุณหรอ เขาบอกบิวมาตลอดนะ ว่าที่พวกเรามาถึงตรงนี้ได้อะก็เพราะพวกเราพยายามของพวกเราเองมีการเห็นด้วยไหม เราอะไม่ต้องมีเขาแล้วก็ได้นะ เขาต่างหากที่ต้องมีเรา ถ้ายอมให้เขาทำร้ายเราฝ่ายเดียว เราก็จะเป็นเหยื่อไปตลอดดิ ผู้จัดการใหม่ต้องเก่งกว่าสองคนนี้ด้วย ถ้า นะ ผลปรากฏว่าพี่ปาหรือพี่ตูนคือสายรับสาว เราก็จะออกจากเขาได้แบบไม่น่าเกลียด นี่เราดีกันเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมบิว มันไม่มีทางเหมือนเดิมหรอกพี่กัสแต่มันจะดียิ่งกว่าเดิม โอเคสองคนนี้สรุปรักกันจริงนะ สุขิตาโหตุสัพเพเปตาอัจจาเปรตตัวไหนที่มันหิวแสง มารับส่วนบุญได้เลยนะคะ บิวลูก เราไปกันดีกว่าลูกไปเร็วลุก ไม่ต้องเอาไป เพราะมันไม่เหมาะ มานี่ มาเร็วๆ
เราไปกินร้านอาหารอิตาเลียนที่มีมิชลินสตาร์กันดีกว่าลูก มันเหมาะมากเลยอ่ะกับท็อปสเปนเดอร์209,000ของแม่ปะ เราอยู่แบบนี้กันต่อไปไม่ได้แล้ว ได้เวลาตามล่าสายลับสาวแล้วพี่กัด โยเหรอเห็นเล็บเหมือนว่าน้องเพิร์ด ขอบคุณครับ ฮัลโหล เคที่พี่ฝากหากระเช้าสวยๆเลยนะ สัก2-3 อันหน่อยสิ พอดีพี่จะไปไหว้ลูกค้า ใช่ พอดีพรีเซนเตอร์เข้าลูกพี่เยอะมาก พี่เหนื่อยไปหมดแล้วเนี่ยได้ฝากหน่อยนะจ๊ะ ขอบใจจ้า แกว่ามันดูแปลกๆปะวะ ทำไมวะ แกดูท็อปสเปนเดอร์การ์ดดิ ได้ไงอะ จ่ายไหวเหรอวะ ยังดูเด็กอยู่เลยอะแล้วก็ดูไม่มีตังค์อะสภาพ นี่จ้ะไม่แปลกหรอกจ้ะไม่แปลกเลย รู้ไหมทำไม ก็เขาโกงมานี่จ้ะ โกงอะไรไม่ทราบจ้ะคุณการ์ตูน นี่ ยอดต่ำเตี้ยเรียดินกว่าชาวบ้านเขา จะมาพานอิจฉาแบบเนี้ยไม่น่ารักนะคะ ฉันรู้นะว่าแกใช้เงินตัวเองจ่ายนาทีสุดท้ายก่อนเขาประกาศผลนะ คุยกันที่อื่น ฉันจะคุยตรงนี้ งานลูกแท้ เจ๊บอกเองไม่ใช่หร ๆ อ ไม่โปรเฟชชั่นอลเลยผู้จัดการแบบเนี้ย ว่าฉันเป็นคนหิวแสง ก็อยู่ตรงนี้แหละ เจ๊ใช้เงินตัวเองจ่าย แล้วก็ดีลกับน้องคนนี้หลบ ให้มาเป็นท็อปสเปนเดอร์แทนเจ๊ไม่ใช่หรอ อย่ามาเสียมารยาทกับแฟนขับลูกกูแบบนี้นะ แล้วกูจะเอาเงินตัวเองไปซื้อให้มันเข้าเนื้อตัวเองทำไมวะไอ้ตูน ก็เจ๊บอกฉันเองอะเจ๊บอกฉันเองว่าทำอย่างเงี้ยงานมันจะเข้าเยอะขึ้น เงิน300,000อะแป๊บเดียวก็ได้กำไรแล้ว อย่ามาพูดเหี้ยๆนะมึงมากล่าวหากูเปล่าๆอะมีหลักฐานหรือไง มีนะเจ๊มีหลักฐานนะ เอาไหมล่ะตรงนี้เลย สื่อเยอะดี เอ๊ะหรือว่าฉันเข้าใจอะไรผิด เป็นน้องเพิร์ดคือตัวแทนของแฟนคลับที่มานั่งเห็นคนอื่นตีกันเหรอวะ หรือเพิร์ดคือใครกันแน่ หรือว่าเงินที่เจ๊ใช้จ่าย ไม่ใช่เงินของตัวเอง พอได้แล้ว นี่ตีกันจะบิวโดนลูกหลงหน้าแหกกันไม่พออีกเหรอ แม่ตีกันขนาดเนี้ยบิวกับพี่การไม่มีความสุขเลยรู้ปะเครียดกันจนจะเป็นบ้าอยู่แล้วอะ หาเรื่องออก ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปอะเราสองคนจะทำงานด้วยกันไม่ได้แล้วนะ กัดบิวการละคร สองคนรวมแผนกันแล้วต้องจัดการ สงครามมันเหมือนกันหมดทุกครั้งแหละครับ ไม่ว่าจะที่ไหน ยุคสมัยไหน คนที่มีอำนาจก็ตีกัน เพื่อรักษาศักดิ์ศรีหรือไม่ก็เพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ แต่คนที่บาดเจ็บล้มตาย คือทหารชั้นผู้น้อย ที่ถูกสะกดจิตให้คิดว่าเป็นศัตรูกันรบกันไปตามเกมของพวกนั้น อย่างที่ไม่มีส่วนได้ มีแต่ส่วนเสีย พอรู้แบบนี้แล้ว เราจะทำยังไงกันดี สู้กันเองจนตายไปข้างหนึ่ง หรือเราจะเลือกร่วมมือกัน โค่นอำนาจศัตรูที่แท้จริง พี่อยู่ พวกผมขอประกาศเลื่อนคอนเสิร์ตกัดบิวคุณกลิ่นไอไลฟ์ออกไปยังไม่มีกำหนดนะครับ บอกในแถลงเสร็จให้แยกออกจากกันอะมึงก่อนทำแบบเนี้ยเขาไปเต้าข่าวสิ ไม่อยากแยกกัน แล้วมาขอกูเองไม่ใช่เหรอ
ตอนจะให้ผมเล่นซีรีส์วายก็ทำผมเลิกกับแฟนไปทีแล้วตอนนี้จะให้เล่นละครชายหญิง ก็จะให้ผมห่างกับบิวอีกผมไม่มีสิทธิ์ในความรักเลยเหรอพี่ คนที่มึงควรรักที่สุดในตอนนี้อะคือกูค่ะ แล้วที่โกงเงินผมเนี่ยทำเพื่อผมได้ปะ มันแซบเป็นเรื่องที่ทั้งเครียดและแซบในเวลาเดียวกันนะครับผมเรื่องนี้ โอ้ยจะพูดเรื่องไหนก่อนเนี่ยมันเยอะไปหมดโอเคเหมือนกันที่เราพูดเหมือนเดิมนะครับเพราะเรื่องเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะเอาหลายๆประเด็นที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับผมในวงการบันเทิงมายำรวมกันแล้วมันมาประเด็นประดังอยู่ในคู่นี้คู่เดียวจริงๆบางคู่มันไม่ได้เจอทุกเรื่องอะไรแบบนี้หรอกหรือมันมีวะก็ไม่แน่ใจแต่คิดว่าไม่มีคู่ไหนที่มันเจอทุกเรื่องแบบนี้หรอกนะแต่มันก็เอาว่าถ้าแยกเป็นชิ้นๆส่วนๆเนี่ยมันมีแล้วว่ามีเคสที่เป็นกรณีตัวอย่างได้หรือว่าเป็นแบบเคสอะไรได้อย่างคิดว่าบางคนได้เคยผ่านในวงการนี้มาเยอะแล้วก็เห็นอะไรมาแยะอย่างเงี้ยก็จะพอดูออกว่าเรื่องนี้คู่ใครเรื่องนี้ของคู่ใครเรื่องของคู่ใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพูดว่าเป็นประเด็นดีกว่านะครับผมเอาเรื่องของธีมหลักของเรื่องนี้ก่อนแล้วกันของ EP นี้ก็คือว่าเขาพยายามจะเห็นว่าเนี่ยผู้จัดการ2คนมันตีกันหนักขึ้นแถมระหว่างที่ตีกันแล้วเราเคยพูดไปแล้วว่าเวลามันไม่สามัคคีกันเองเวลามันมีแบบรอยปริแตกอะไรบางอย่างมันก็พร้อมที่จะให้ใครเข้ามาโจมตีรอยปริแตกนั้นได้ตลอดเวลาเนาะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เขาที่ตีกันแล้วมันเหมือนจะมีคนที่ไม่หวังดีคนอื่นที่คอยจะมุ่งเข้ามาทำร้ายระหว่างที่พวกเขาไม่ถูกกันอะไรเงี้ยซึ่งตรงนี้มันเป็นจุดอ่อนพวกเขาในตอนนี้แล้วก็เราคิดว่ามันไม่ใช่แค่การ์ตูนกับลูกปลาตีกันในเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดใน EP เนี่ยเราคิดว่ามันมีหลายๆครั้งที่ไม่ใช่แค่ลูกปลากับการ์ตูนจะทำมันอาจจะเกิดจากสายลับสาวมันอาจจะเกิดจากโยมันอาจจะเกิดจากน้องเพิร์ดคนนี้เราจำชื่อบทเราขอโทษนะครับจำชื่อน้องเพิร์ดในเรื่องไม่ได้ว่าชื่อว่าอะไรแล้วก็หรืออาจจะเกิดจากคนอื่นที่เป็นคนนอกที่ยังไม่เปิดเผยตัวเราคิดว่าเรื่องเนี่ยมันเกิดจากคนนอกก็ได้ที่ไม่ใช่แค่ลูกปลากับการ์ตูนหรือคนนอกดังกล่าวเช่นโยกับตัวเพิร์ดเนี่ยมันได้รับคำสั่งมาจากลูกปลากับการ์ตูนอีกทีนึงอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะครับผมเรื่องยังไม่ได้เฉลยที่แน่ๆคือเราว่ามันมีรอยปริแตกเยอะพอมีรอยปริแตกเยอะทำให้ความสัมพันธ์มันเริ่มสั่นคลอนและมันรุนแรงขึ้นซึ่งเราจะเห็นได้ใน EP นี้จนมันกระทบต่อคนรอบข้างแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวผู้จัดการแล้วมันกระทบต่อทางศิลปินเองนะฮะกระทบต่อคนรอบข้างของการทำงานนะฮะกระทบต่อแฟนคลับนะครับกระทบต่อแบบหลายๆส่วนมากๆเพราะมันเป็นแบบนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อไปคือเท่านี้ถ้าศิลปินมันจะเป็นยังไงถ้าศิลปินมันต่างคนต่างเข้าข้างของแบบแม่ตัวเองก็คงจะแยกทางกันไปเนาะแล้วก็จบคู่จิ้นไปมันมีประเด็นขึ้นมาในท็อปปิกที่เขาพูดว่าแบบบิลมันคงแยกเป็นคู่จิ้นไม่ได้มันต้องเป็นคู่จิ้นไปเรื่อยๆพอมีท็อปปิกนี้ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้ตัวของการ์ตูนก็ไม่กล้าทำสงครามเต็มรูปแบบกับตัวลูกปลาแต่กะจะทำสงครามแบบที่แบบเป็นเกมบางอย่างที่ต้องการทำให้ตัวลูกฉันก็มีคู่จิ้นอยู่พูดง่ายคือเป็นเกมที่จะไปดึงเอากัสมาเป็นเด็กในสังกัดตัวเองด้วยว่าทำแบบนั้นเพื่อให้ลูกฉันรอดก็ยังมีความหวังดีต่อลูกอยู่เนาะต่างคนก็ต่างมีความหวังดีต่อลูกแหละแต่มันก็เหมือนกับที่กัสกับบิลเขาคิดได้ตอนจบคือที่มันหวังดีต่อฉันจริงๆแล้วมันเพราะว่าเรายังเป็นแหล่งเงินแหล่งสุดท้ายของเขาหรือเปล่าเรายังเป็นเขาต้องพึ่งพาเราหรือเปล่าเขาถึงทิ้งเราไม่ได้แต่วันเนี้ยเราไม่ต้องพึ่งพาเขาแล้วนะเราทิ้งเขาได้เราว่ามันดูเห็นแก่ตัวเนาะมันดู disloyal นิดนึงคือมันดูแบบเด็กๆเริ่มคิดในทางที่มัน negative แล้วมันเริ่มเป็นคนแบบคิดลบแล้วว่าการเป็นลูกกตัญญูต่อไปมันก็ไม่ได้ดีขึ้นนี่หว่าเพราะการเป็นลูกกตัญญูต่อไปแม่ก็โกงเราอยู่ดีแม่ก็หวังผลประโยชน์จากตัวเราอยู่ดีไว้ใจแม่ไม่ได้แล้วฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือฉันก็ต้องเล่นเกมเหมือนกันนะกลายเป็นมันบีบให้เด็กต้องเล่นเกมเองสุดท้ายเด็ก2คนต้องมาจับมือกันเล่นเกมเองในการที่จะกำจัดแม่ออกไปแทนและฉันไปอยู่ในจุดที่มันดีกว่านี้เพื่อให้ตัวเองอยู่รอดเหมือนกันเพราะถ้าเราปล่อยไว้แบบเนี้ยมันอาจจะไม่ได้อยู่รอดทั้งคู่หรือมันอาจจะมีคนใดคนหนึ่งต้องจะตายไปหรือจริงๆการอยู่รอดครั้งนี้มันอาจจะไม่สนุกก็ได้เพราะการที่เอาฉันมีทางเลือกฉันเลือกทางที่ฉันต้องการเองดีกว่าก็เลยเป็นผลในตอนจบที่ว่ากัสกับบิลจับมือกันเพื่อจะไปเลือกทางตัวเองคือเอาแม่ออกไปแล้วไปหาผู้จัดการคนใหม่แล้วก็ตามหาสายลับสาวว่าใครที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดเพื่อจะเอามาเป็นข้ออ้างในการให้แม่ออกไปเรื่องมันจะเป็นธีมประมาณนี้ใน EP นี้นะฮะแล้วก็เราจะเห็นระหว่างทางในรายละเอียดยิบย่อยๆเนี่ยในความสัมพันธ์ของตัวละครตอนที่เราคิดว่าตกลงเนี่ยตัวละครอย่างกัสกับบิลจะกลับมาคบกันได้ไหมมันจะเป็นแฟนกันได้อีกหรอในเมื่อ EP ที่แล้วมันดูหนักมากนะว่า2คนมันเหมือนกับแบบเซตกัสเหมือนหลอกบิลให้รักอะไรเงี้ยกัสเหมือนมาหลอกเพื่อจะแบบว่าให้บิลรักแล้วก็เป็นแฟนกันแต่จริงๆไม่ได้แบบชอบอะไรเงี้ยแต่พอ EP เนี่ยก็มาบอกว่าจริงๆแล้วว่าความรู้สึกของกัสที่มีต่อบิลมันเป็นความรู้สึกจริงๆมันเกิดขึ้นจริงๆแต่สิ่งที่ลูกปลาทำหรือทุกๆพี่การ์ตูนทำเพื่อจะเซตทุกอย่างขึ้นมาให้เป็นแบบ2คนชอบกันเนี่ย
มันเป็นแค่ตัวกระตุ้นอย่างหนึ่งให้กัสรู้ใจตัวเองเร็วขึ้นและกัสก็รักบิลจริงๆซึ่งเราก็รู้สึกว่ากัสคงไม่ได้โกหกแล้วนะด้วยความที่เราต้องยึดกันว่ากัสกับบิลคือตัวละครของการกับกรเนี่ยเขาต้องเป็นตัวละครที่เราว่ามันต้องแฮปปี้เอนดิ้งในตอนสุดท้ายแล้ว2คนนี้ต้องจับมือกันไปให้ได้และเป็นคู่ที่อยู่เป็นคู่จริงที่อยู่ต่อไปได้เนาะทีเนี้ยพอมันเป็นแบบเนี้ยถ้าเรายึดตามแบบนี้เราคิดว่ายังไงเราคิดว่ากัสก็คงไม่ได้หลอกบิลแล้วแหละนั้นเรื่องมันเปิดมาในช่วงแรกๆเหมือนกับบิลไม่ไว้ใจกัสแล้วแต่หลังๆกัสก็พยายามจะพิสูจน์ตัวเองหลายๆอย่างเพื่อให้เห็นว่าจริงๆเรากัสยังชอบบิลอยู่เราเลยคิดว่าโอเคงั้นพาร์ทเนี่ยน่าจะเป็นไปได้แล้วแหละว่ากัสกับบิลจะเป็นแฟนกันนะครับผมเพราะว่ามันมีหลายๆฉากที่เราให้เห็นว่าจริงๆกัสมันจริงใจเนาะไม่ว่าจะเป็นฉากที่มันเสียใจตั้งแต่ตอนที่แบบบิลมาเยี่ยมที่คุกอะไรอย่างเงี้ยหรือกัสมันเสียใจในหลายๆครั้งที่บิลมันเหมือนกับแบบพูดกับมันแรงๆแล้วกัสมันต้องแบบออกไปจากชีวิตบิลอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมันไม่โอเคกับสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันก็มีความจริงใจบางอย่างอยู่สำหรับตัวละครตัวนี้ซึ่งเราคิดว่ายังไงอย่างเงี้ยความรักที่มันมีระหว่างกัสกับบิลนั่นเป็นความรักจริงๆแต่เราแค่ตั้งไว้อันนึงคือเราไม่แน่ใจว่าบิลพอเทิร์นเป็นแบบด้านนี้แล้วคือเทิร์นเป็นแบบเล่นเกมบ้างแล้วเขาจะใช้กัสเป็นเครื่องมือในการเล่นเกมหรือเปล่าแล้วบิลเขาจะรักกัสจริงๆหรือเปล่าอันนี้น่ากลัวแล้วอันนี้อาจจะคิดเกินไปนิดนึงนะเขาอาจจะรักกัสจริงๆก็ได้หรือจริงๆเขาอาจจะคิดแค่ว่าโอเคฉันก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนกันฉันต้องเป็นคู่จิ้นฉันไม่อยากจะให้พ่อแม่ฉันไปขายส้มตำแล้วฉันต้องอยู่ในเมืองให้ได้ฉันต้องมีบ้านหลังใหญ่ให้พ่อแม่อยู่เขาอาจจะไม่ได้รักเขาอาจจะแบบไม่ได้รักกัสจริงๆแล้วก็ได้เพราะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ไว้ใจกัสเหมือนกันแล้วเขารู้สึกกัสก็ทำลายเขาไม่อยากจะรักคนแบบนี้แต่การที่เขาทำมาเป็นพวกเดียวกับกัสตอนเนี้ยมันอาจจะเป็นเกมของเขาหรือเปล่าที่เขากำลังจะเล่นเกมแล้วว่าฉันก็หลอกใช้กัสเหมือนกันอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้เราคิดไปทางแบบไปในเวที่แบบสุดโต่งมากๆนะแต่ถ้าเวแบบนี้คือสุดท้ายกัสกับบิลจะไม่ได้คบกันนะก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ทีนี้มาพูดถึงธีมย่อยๆใน EP นี้นะครับผมเราไม่แน่ใจว่าสายลับสาวคือใครแต่ข้อมูลที่ปล่อยออกมาเนี่ยคือฉากการมีแบบตอนที่มีอะไรกันระหว่างกัสกับบิลเนี่ยไม่มีอยู่แค่ในมือถือของกัสกับบิลอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็น privacy มากๆมันแบบโอ้โหมันลับส่วนตัวมากๆคนที่จะเอาข้อมูลแบบนี้มาได้มันก็ต้องเป็นแบบผู้จัดการเนี่ยแหละหรือมันก็ต้องเป็นคนนอกที่รู้รหัสมือถือนะฮะตอนแรกเราไม่แน่ใจว่าตกลงผู้จัดการไอ้เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนทำนะฮะใครเป็นคนปล่อยรูปนี้ออกไปยังไม่รู้นะฮะที่แน่คนที่โพสต์อย่างสายลับสาวเนี่ยดูจะรู้ทุกเรื่องเลยซึ่งคนที่จะรู้ทุกเรื่องจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นผู้จัดการอีกนั่นแหละแต่คนที่แบบพิมพ์เอาเนี่ยมันเหมือนกับแบบตอนแรกเราเข้าใจว่าเป็นน้องเพิร์นนะว่าเป็นน้องเพิร์นหรือเปล่าเพราะเราเห็นเล็บสีขาวตอนพิมพ์เนาะที่ใช้คอมในออฟฟิศอะแล้วพอตอนสุดท้ายเขาก็ทำเป็นว่าเป็นโยที่ใส่ชุดคลุมสีดำมาทำแล้วก็ลูกปลาก็เข้าใจว่าเป็นการ์ตูนทำเราเลยเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าแบบใครทำแต่เราคิดว่ามันเป็นรูปร่างของผู้หญิงอ่ะมันไม่ใช่โยอ่ะตอนจบที่เหมือนเอาโยมาใส่เสื้อคลุมสีดำมันต้องการจะหลอกคนดูอย่างพวกเราว่าจริงๆเป็นโยเป็นคนทำแต่ว่าตอนที่พิมพ์อันแรกๆอ่ะเราเห็นเล็บเห็นมือเรารู้สึกเหมือนเป็นผู้หญิงอ่ะเราเลยคิดว่าไม่การ์ตูนก็เพิร์นนั่นแหละเป็นคนทำแต่ทีเนี้ยมันมีฉากหนึ่งตอนที่ใกล้ๆจบที่เพิร์นเขามามองเหมือนกับแบบมาอ่านสายลับสาวแล้วเขารู้สึกเสียใจเขาเหมือนกับคู่จิ้นที่เขารักมานานมันกำลังจะเหมือนพังทลายอ่ะเขาไม่โอเคกับความรู้สึกแบบนี้แล้วทีว่าถ้าเขาเป็นสายลับสาวจริงเขาอาจจะไม่รู้สึกเสียใจแบบนี้ก็ได้หรือเขากำลังเสียใจในสิ่งที่เขาทำลงไปหรือพิมพ์ลงไปในสายลับสาวอันนี้เราไม่แน่ใจตอนนี้เรื่องมันกำลังไปได้หลายเวย์มากๆเราเลยไม่แน่ใจว่าตกลงใครคือสายลับสาวกันแน่นะครับเพราะเรื่องมันคือต้องไปตามสืบหาว่าใครคือสายลับสาวเพราะฉะนั้นแบบตอนนี้เขาเลยทำให้คนดูหลอกคนดูว่าคนดูคิดไปต่างๆนานาว่าเป็นการ์ตูนหรือเปล่าเป็นลูกปลาหรือเปล่าหรือจะเป็นโยหรือจะเป็นเพิร์ดนะฮะแต่เพิร์ดเนี่ยดูทำให้ดูสงสัยน้อยสุดเลยเนาะแต่เรากับสงสัยเพิร์ดมากสุดนะงั้นก็4คนเนี่ยแหละที่ดูจะเป็นสายลับสาวได้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับต้องรอดูต่อไปว่าจะเป็นใครทีนี้ประเด็นตรงนี้สิ่งที่เขาเอามาเล่นกันในทีม EP เนี่ยเราคิดพูดเป็นประเด็นไปแล้วกันประเด็นแรกคือประเด็นของเรื่องกันว่าคู่จิ้นจำเป็นไหมที่ต้องได้ผู้จัดการคนเดียวกันเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าเห็นด้วยนะเรารู้สึกว่าการที่เป็นผู้จัดการคนเดียวกันการทำคู่จิ้นเนี่ยมันสำคัญถ้าเราดูคู่จิ้นที่สักเซสในบ้านเราตอนเนี้ยนะฮะที่ยังเป็นคู่จิ้นกันอยู่จนแบบกันมานานนะครับผมเอาเป็นว่าคู่จิ้นที่เหมือนกับว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วกันนะครับไม่ใช่คู่จิ้นที่แบบคนจิ้นกันอยู่นะเพราะคนจิ้นกันอยู่บางทีอยู่คนละค่ายคนก็ยังจิ้นกันอยู่ได้เนาะเอาคู่จิ้นที่ยังทำงานร่วมกันอยู่ได้และมีงานด้วยกันตลอดนะครับผมในวงการบันเทิงตอนเนี้ยก็อยู่ค่ายเดียวกันหมดแล้วจะเห็นว่าบางคนที่ออกนอกค่ายแล้วก็จะแบบหมดแหละคู่จิ้นจบนะครับผมก็ต้องแบบหยุดการเป็นคู่จิ้นกันเพราะว่าบางทีงานมันรับไม่เหมือนกันแล้วผู้จัดการรับงานได้ไม่เหมือนกันแล้วมันต้องมีเส้นทางของตัวเองแล้วซึ่งการที่จะดำเนินการสายคู่จิ้นไปได้เนี่ยมันก็คือต้อง under บริษัทหรือผู้จัดการเดียวกันเท่านั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราเห็นด้วย
เพราะการที่แยกผู้จัดการมันไม่เวิร์กแน่นอนเพราะผลประโยชน์มันไม่เข้าใครออกใครเหมือนที่เราบอกแล้วทุกอย่างมันเป็น friend with benefit นะครับแต่ไม่ได้ friend with benefit เชิงว่าเป็นเพื่อนที่มีอะไรกันนะเป็นเพื่อนที่มันมีผลประโยชน์หรือมันมีเขาเรียกว่า conflict interest คือผลประโยชน์ร่วมกันอยู่เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่แบบมันไม่มีทางที่ผลประโยชน์ที่มันเป็นเงินมันจะเข้าใครออกใครกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแน่นอนเพราะฉะนั้นมันต้องแข่งแย่งกันเพราะฉะนั้นการที่ผู้จัดการกันมันเนี่ยก็ตีกันเพราะเงินมันไม่เข้าใครออกใครเราคิดว่าโมเดลของการที่จะเป็นคู่จิ้นกันได้จริงๆไปตลอดสิ่งที่การ์ตูนพูดถูกก็คือการที่ว่าต้องจับให้กัสมาอยู่สังกัดเดียวกับการ์ตูนให้ได้อันนั้นแหละ1เรื่องเราเห็นด้วยทีนี้อีกประเด็นของเรื่องของการว่าเวลาผู้จัดการตีกันมันส่งผลกระทบของตัวศิลปินจริงไหมจริงนะรู้สึกว่ามันมีผลมากๆแล้วผู้จัดการไม่ได้แคร์กันเลยนะบางทีผู้จัดการตีกันแบบโหแบบกระทบกระทั่งกันรุนแรงขนาดที่มันไปแบบเล่นเกมกันเราเห็นสิ่งที่ผู้จัดการทำดิเขาทำได้ทุกอย่างเลยนะเพื่อจะให้แบบได้สิ่งที่ตัวเองต้องการเหมือนจะรักลูกนะเหมือนที่เราบอกไปแต่จริงๆมันคือการแบบตบกันไปตบกันมาตบซ้ายเธอตบซ้ายฉันมาฉันตบขวาเธอกลับอย่างเงี้ยคือมันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วแบบสิ่งที่การ์ตูนทำก็คือแบบทุกการ์ตูนเป็นตัวละครที่มีนิสัยที่เหมือนกับแบบแกทำฉันมาฉันเอาคืนแกแรง2 เท่าแล้วไม่เป็นแบบนั้นจริงๆแกทำเป็นเหมือนกับว่าแกเคลียร์ปัญหาให้ลูกฉันได้เดี๋ยวฉันทำคืนฉันจะเคลียร์ปัญหาให้ลูกแกได้เหมือนกันแล้วก็หลอกตัวกัสให้ไปที่งานเลี้ยงที่เป็นปาร์ตี้มุมปาร์ตี้นั้นเรายังไม่แน่ใจว่าการ์ตูนคือคนที่จ้างโยหรือเปล่าหรือจริงๆโยกำลังคุยโทรศัพท์กับคนอื่นว่าผมไม่เกี่ยวไม่ใช่การ์ตูนแต่การ์ตูนไปแอบได้ยินว่าโยคุยกับใครเราไม่แน่ใจนะครับผมว่าเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมันเพราะใครเพราะว่าเรื่องพยายามจะเหมือนคุยกัน2 คนนะระหว่างการ์ตูนกับโยคุยกันอย่างเงี้ยแต่จริงๆเราไม่แน่ใจว่าสายปลายสายมันคือปลายสายเดียวกันหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือถ้าเราก็มันก็มีผลมันก็มีสิทธิ์เหมือนกันที่การ์ตูนจะเป็นคนทำเพราะถ้าการ์ตูนมาถึงรู้ว่าหลักฐานจะเอาอะไรมาช่วยตัวกัสได้นั่นคือกล้องวงจรปิดด้านหน้าอะไรเงี้ยเพื่อมาช่วยตัวกัสแล้วก็เอาเครดิตเข้าตัวเองคือตอนที่อย่างแบบลูกปลาช่วยบิวเขายังไม่เอาเครดิตเข้าตัวเองนะตอนที่ไปหา IP address เนาะว่า IP address เป็นของออฟฟิศนี้อย่างเงี้ยแต่พอตัวของการ์ตูนช่วยกับเอาเครดิตเข้าตัวเองมันก็แบบทำให้ตัวเองให้เหมือนกับเหนือกว่าและตบหน้าลูกปลาอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันทำให้แฟนคลับไปโจมตีที่ลูกปลาว่าเป็นแค่วานเกยตื้นเป็นแค่เหมือนกับว่าผู้จัดการอะไรวะช่วยเด็กของตัวเองไม่ได้อะไรเงี้ยเป็นผู้จัดการภาษาอะไรอะไรเงี้ยแฟนคลับก็ไปโจมตีที่ตัวของแฟนผู้จัดการเราเลยคิดว่าเนี่ยเห็นไหมบางครั้งนะศิลปินนะทะเลาะกันนะแฟนคลับก็เห็นอกเห็นใจศิลปินเกลียดกันแฟนคลับก็ตีกันเองผู้จัดการตีกันแฟนคลับก็ตีกันแฟนคลับก็ไปผสมโลมด้วยแล้วรู้สึกว่าแฟนคลับมันเป็นแบบเป็นน้ำที่ไหลไปตามทุกที่เลยเพราะอะไรมันเกิดจากความที่แฟนคลับรักศิลปินไงแต่มันก็ไม่ได้รักแบบรักทั้งคู่นะมันก็จะมีทั้งแฟนคลับรักเดี่ยวรักคู่เนาะมันพอเวลามันเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นมามันก็พอจะตีกันได้ตลอดเวลาเหมือนกันนะไม่ต่างกับผู้จัดการเลยอันนี้เป็นสิ่งที่มาสะท้อนมาให้เห็นเหมือนกันแล้วจะเห็นคอมเมนต์แต่ละอันที่มันขึ้นมาคือแฟนคลับเหมือนจะรักกันนะบางคราวอยู่ดีก็เหมือนกับเกลียดกันอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันก็เป็นไปได้ว่าเพิร์ดเนี่ยจะเป็นแอนตี้แฟนแบบแอนตี้แฟนหมายความว่าคนที่เคยรักมากๆแล้วพอมันรู้ความจริงว่าข้างในมันเละตุ้มเป๊ะฉันก็พร้อมจะเป็นแอนตี้แฟนที่จะเกลียดพวกเธอเหมือนกันแล้วไอ้พวกแอนตี้แฟนพวกนี้น่ากลัวมากเพราะว่ามันเคยเป็นแฟนคลับมาก่อนแล้วมันรู้เยอะมากรู้แบบทุกซอกทุกมุมของศิลปินมันพร้อมที่จะเอาสิ่งที่มันรู้มาโจมตีศิลปินอีกทีนึงคนแบบนี้น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นบางทีศิลปินบางคนยังกลัวเลยที่จะมีเรื่องกับแฟนคลับตรงนี้ประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นของการที่ว่าศิลปินบางคนจะเป็นต้องเป็นคู่จิ้นไปตลอดไหมหรือจริงๆแล้วมันต้องเป็นคู่จิ้นถึงจะรอดถ้าไม่ใช่คู่จิ้นแล้วไม่รอดเราว่าอันนี้ก็มีส่วนเราว่าบางคนศิลปินบางคนในวงการตอนนี้บางคนมันต้องแบบเดินด้วยคู่จิ้นจริงๆถ้ามันไม่ใช่คู่จิ้นมันอาจจะแบบไม่มีเวให้ไปต่อแล้วจริงๆแล้วสิ่งที่การ์ตูนพูดกับตัวของบิวก็เหมือนพูดตรงๆเลยว่าแบบถ้าเธอไม่มีคู่จิ้นเธอไปต่อไม่ได้เขาเหมือนกับเขามองไปในทางเชิงอะไรแต่เราไม่แน่ใจนะว่าบิวเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ไหมในเรื่องอื่นนะแต่สำหรับเรารู้สึกว่าถ้ามองมันมีคู่จิ้นหลายๆคู่เหมือนกันที่เป็นแบบนี้ว่าบางคนสามารถจะไปเดี่ยวได้แต่อีกคนนึงอาจจะไปเดี่ยวไม่ได้ต้องไปคู่กันตลอดแล้วพอถึงจุดที่มันต้องมีคนนึงไปเดี่ยวแล้วจริงๆอีกคนนึงจะตายเห็นได้หลายๆคู่ในวงการบันเทิงนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ยากจริงเพราะว่ามันจะเป็นแฟนมันขึ้นกับคือธุรกิจเนี่ยมันขึ้นกับดีมานด์คือแฟนคลับไงมันต้องมีแฟนคลับที่เสพผลงานเขาถ้าเขาไม่ได้คนเก่งจริงเราจะเห็นว่า EP ก่อนเนี่ยกัสไม่ได้เป็นคนเต้นเก่งจริงร้องเก่งจริงเขาไม่ได้เป็นแบบแสดงเก่งจริง
ผลงานพวกนี้ถ้ามันไม่ได้เก่งจริงมันไม่มีคนเห็นน่ะมันไม่อยู่ในช่องใหญ่ที่คนเห็นน่ะมันก็จะมีเวคือมันก็ต้องเล่นกับแฟนคลับการจะเล่นกับแฟนคลับได้ก็ต้องเอากระแสเนาะเอาตัวเลขมาเกี่ยวข้องเอาอะไรต่างๆมาเกี่ยวข้องรวมถึงเอาความรักจากแฟนๆมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นน่ะวันหนึ่งที่เขาไม่ได้เป็นคู่จิ้นกันแล้วบางครั้งมันเป็นเดี่ยวเขาอาจจะแบบไม่เหลือแฟนๆแล้วก็ได้เพราะแฟนเขาจิ้นกันเราชอบกันที่เขาเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยตรงนี้ก็มีหลายๆคู่เหมือนกันที่แบบสุดท้ายพอแยกคู่กันก็ไปไม่รอดคือไม่ต่างคนก็หมดความต่างทั้งคู่เพราะว่าแฟนๆเขาก็บางคนต้องยอมรับนะมีแฟนบางคนที่เขาชอบแบบการที่โมเมนต์เป็นคู่กันเขาไม่ได้ชอบส่วนตัวใครส่วนแบบคนใดคนหนึ่งมันพอวันหนึ่งโมเมนต์มันหมดแล้วเขาไปเสพคู่อื่นต่อมันมีคู่ในตลาดใหญ่ๆให้เขาเสพได้ต่อเราจะเห็นแฟนคลับกลุ่มแบบนี้ที่จะ move ไปเรื่อยๆคู่ฉันหมดโมเมนต์แล้วฉันก็ไปหาคู่ใหม่เราเรียกเราเรียกแฟนคลับกลุ่มนี้ว่ากลุ่มสวิงนะฮะกลุ่มที่คอยจะสวิงไปเรื่อยๆถ้าสมมติหมดโมเมนต์เมื่อไหร่ถามว่าเขาตอนที่เขาเป็นแฟนคลับของคู่เนี่ยเขารักจริงไหมเขารักจริงแต่พอหมดเขารักที่เป็นโมเมนต์แบบนั้นไงแต่พอหมดโมเมนต์เขาก็จะไปแต่ก็จะมีแฟนคลับบางคนที่แบบเป็นคอแฟนเลยรักคนใดคนหนึ่งคนพวกนี้ก็จะพร้อมที่จะเกาะไปกับน้องๆเรื่อยๆสนับสนุนน้องๆในทุกทางที่น้องๆไปก็จะมีแบบนี้แต่ถ้าอย่างเงี้ยคนถ้าบางคนอาจจะมีมากมีน้อยต่างกันเนี่ยคนที่มีน้อยเนี่ยจะลำบากทำไมถึงบอกสำคัญเพราะอะไรเพราะแฟนคลับคือสิ่งที่จะซัพพอร์ตอยู่ไปในทุกทางวันที่คุณต้องการพลังงานคุณต้องการอะไรคุณเรียกร้องหาแฟนคลับแต่พอวันนึงที่คุณแบบได้ดีบางทีคุณอาจจะลืมแฟนคลับเราเลยจะพูดเสมอว่าบางทีมันจะมีศิลปินหลายคนเหมือนกันที่เขาลืมแฟนคลับไปแล้วรู้สึกว่าก็ไม่ผิดแต่สำหรับเราคือมันอย่าเรียกว่ามันไม่ใช่การทวงบุญคุณนะแต่สำหรับเราคือถ้าคุณลืมไปว่าสิ่งที่คุณได้มาหรือคุณกำลังประสบความสำเร็จตอนนี้มันมาจากใครวันนั้นน่ะแล้วสำหรับเรานะมันความกตัญญูมันสำคัญเนาะเราเรียกอย่างนั้นละกันบางทีแฟนคลับไม่ได้ต้องการความกตัญญูจากศิลปินเลยหรอกแฟนคลับต้องการซัพพอร์ตอยู่ในทุกทางอยู่แล้วต้องการทำอยากเห็นคุณเป็นคนที่เก่งขึ้นอยากจะซัพพอร์ตอยู่แบบว่าในทุกๆเวที่คุณไปอยากจะเป็นเห็นคุณแบบอยากจะเป็นกำลังใจให้คุณในทุกทางเนี่ยแต่ในมุมของศิลปินเขามองแฟนคลับเป็นอะไรเนี่ยเราไม่แน่ใจเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นว่าศิลปินอาจจะไม่มองเราเป็นแฟนคลับที่สนับสนุนเราก็ได้เขาอาจจะมองเราเป็นแค่ตัวที่ทำให้เขามีเงินก็ได้หรือจริงๆแล้วเป็นแค่ตัวเลขตัวหนึ่งเป็นแค่ยอด follower ที่ทำให้เขาสามารถไปสร้างเม็ดเงินต่อก็ได้หรือเขาจะเห็นว่าเราเป็นผู้มีพระคุณเราไม่รู้เลยศิลปินรู้สึกแบบไหนแต่สำหรับเรารู้สึกว่าคนศิลปินที่จะไปได้ในวงการบันเทิงหรือไปได้ดีเขาต้องเป็นคนที่เขารู้ว่าเขามาจากไหนและเขารู้ว่าเขาได้อะไรมาเพราะส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนคลับถ้าเขาเป็นคนที่มีจิตใจแบบเนี้ยรู้สึกว่าดีใจด้วยคุณกำลังได้ศิลปินที่ดีพออะไรเงี้ยแต่เราไม่รู้นะศิลปินคนนั้นเขากำลังเล่นละครกับคุณหรือเปล่าหรือเขาเฟกหรือเปล่าเราไม่รู้มันบอกยากมากเพราะเราก็เห็นไหมกัสกับบิวเขาก็เล่นละครกับแฟนคลับก็ได้เขาก็สามารถที่จะเฟกต่อหน้ากล้องว่าเขารักกันก็ได้คือเราไม่รู้ว่าเขาจะเฟกกับเราหรือเปล่าแต่อย่างน้อยๆถ้าแอคชั่นที่เขาส่งออกมามันทำให้เรารู้สึกว่าเขาก็รักในแฟนคลับนะเขาก็รักในแรงสนับสนุนของเราเขาก็รู้สึกถึงแบบว่าพลังที่แฟนคลับส่งไปให้มันมีผลต่อเขาจริงๆเนี่ยอย่างน้อยๆมันก็โอเคแหละมันก็ถึงจะโกหกก็อย่างน้อยก็มาในทางบวกดีกว่าบางคนที่มันไม่มีอะไรเลยหรือมันแบบคิดว่าแฟนคลับเป็นแค่แหล่งเงินแหล่งทองของเขาอันนี้ก็จะน่ากลัวมากๆก็อันนี้ก็รู้สึกว่าวงการนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆมันรู้สึกว่ามันมีหลายๆศิลปินที่คิดแบบนี้แล้วก็หลายๆศิลปินที่รู้สึกถึงคุณค่าของแฟนๆจริงๆแล้วในมุมของเราที่เป็นคนนอกเรามองว่าแฟนๆสำคัญมากในธุรกิจนี้นะถ้าคุณขายแฟนๆไปคุณจบเรายิ่งเราเป็นคนที่รู้สึกว่าถ้าเรามีบุญคุณกับใครเราก็อยากทดใช้นะถ้าเราวันนึงเราได้เป็นศิลปินสมมุตินะเรารู้สึกว่าเราก็จะเห็นคุณค่าของแฟนๆแบบมากๆรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรให้เขาแบบพอใจให้ได้อย่างเงี้ยซึ่งอาจจะแบบอาจจะเป็นแรงกดดันของตัวศิลปินแต่สำหรับเรารู้สึกว่ามันมีค่ามากในมุมของเราเหมือนกันที่เราเป็นแฟนคลับมาก่อนรู้สึกว่าเราพร้อมจะซัพพอร์ตเขาในทุกทางเหมือนกันเราไม่สนใจหรอกว่าเขาจะรู้สึกถึงเราหรือเปล่านะแต่ถ้าสมมุติว่าเราก็อยากจะรักคนที่หรือชื่นชอบคนศิลปินบางคนที่เขารู้สึกถึงว่าเขาเติบโตมาได้ยังไงเขาเห็นเขาไม่ได้แบบว่าคิดว่าเขาเก่งอยู่คนเดียวในโลกนี้มันไม่มีใครเก่งอยู่คนเดียวในโลกนี้แต่ถ้าเขาเป็นคนที่มีสำนึกได้ว่าเขามีทุกวันนี้ได้เพราะแรงส่งจากแฟนๆมีทุกวันนี้ได้เพราะแฟนๆคนดูมีทุกวันนี้ได้เพราะคนที่อยู่รอบๆตัวเขาถ้าเรารู้สึกว่าศิลปินที่เราชื่นชอบเป็นคนแบบนี้แค่นี้เราก็รักเขาแล้วจริงๆรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรเลยมันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนศิลปินให้เซอร์วิสกับเราให้ความสุขกับเราก็ให้แรงสนับสนุนเขามันจะมีศิลปินบางคนที่คิดแค่ว่าสิ่งที่ฉันให้ฉันก็ให้เซอร์วิสกับแฟนๆแล้วไงแค่นี้ก็พอแล้วแฟนๆจะเอาอะไรฉันอีกมันมีคนคิดแบบนี้จริงๆแต่เขาลืมไปว่าวันที่เขาไม่มีอะไรเลย
เขามีได้ทุกวันนี้เพราะอะไรบางทีต้องยอมรับมีหลายคนที่ไม่ได้มาเพราะความเก่งของตัวเขาเองนะเพราะเขาไม่ได้เก่งแต่เขามาเพราะว่าแฟนๆสนับสนุนเขาแฟนๆรักในผลงานเขาแฟนๆชื่นชอบเขามันหลายคนมีในวงการบันเทิงมันไม่ได้เก่งจริงมันมีคนเก่งจริงหลายคนในวงการบันเทิงที่เขาไม่มีแฟนคลับเหมือนกันแต่เขาก็ไม่พอเขาไม่มีแฟนคลับไม่มีแรงสนับสนุนเขาก็ไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาหาเขาเหมือนกันเราเลยเห็นว่าเรื่องเนี่ยมันถึงโฟกัสเรื่องตัวยอดเงินไงว่าฉันได้300,000 กว่าเธอได้209,000ทำไมถึงสำคัญเพราะว่าแรงสนับสนุนของแฟนๆตรงนี้แหละมันเป็นตัววัดออกมาเป็นมูลค่ามันจะวัดยังไงวัดที่จำนวน follower วัดที่จำนวนเม็ดเงินในแต่ละอีเวนต์เพราะมันวัดด้วยความรักที่มันออกมาผ่าน Twitter ก็คือวัดด้วยจำนวนอะไรจำนวนทวิตถูกไหมมันต้องเอาตัวเลขมาวัดกันเพื่อเอาตัวเลขนี้ไปขายของต่อคนจะซื้อสินค้าต่างๆจากเขาก็ต้องมาซื้อจากตัวเลข3ตัวเลขนี้แหละยอด follow ยอดทวิตหรือว่าจะเป็นยอดอีเวนต์ต่างๆที่ทำเงินได้ top spender เพราะฉะนั้นตัวเลขมันเลยสำคัญแฟนๆก็เลยสำคัญไงเพราะแฟนเป็นคนทำตัวเลขที่มันเกิดขึ้นแล้วธุรกิจตัวนี้เราสึกว่าธุรกิจศิลปินที่เกี่ยวกับไอดอลเกี่ยวกับดาราศิลปินมันมาส่วนหนึ่งมันเนื่องมาจากแฟนๆถ้าคุณไม่มีแฟนๆคุณอยู่ต่อไปไม่ได้คุณจะผลิตของอะไรออกมาขายคุณก็ขายไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้แฟนๆคุณจะดูแลแฟนๆต่อไปยังไงแฟนๆไม่ต้องการอะไรมากเลยต้องการเซอร์วิสที่คุณให้กลับมาอย่างจริงใจนั่นแหละความรู้สึกคือมันก็มีศิลปินหลายๆคนที่เราเห็นในวงการบันเทิงแล้วเขามีแฟนคลับมากมายเลยเพราะอะไรเพราะเขาให้อะไรอย่างจริงใจกับแฟนๆหรือเปล่านี่แหละคือสิ่งสำคัญมากๆเลยในธุรกิจนี้นะครับผมว่าเมื่อคุณเริ่มต้นด้วยแฟนคลับคุณจะหนีแฟนคลับไปไม่ได้แล้วคุณก็ต้องไปด้วยแฟนคลับต่อไปวันใดที่คุณจะหนีแฟนคลับคุณต้องเก่งด้วยตัวคุณเองจริงๆแล้วแหละคุณต้องมีเวของคุณแล้วแหละเอาพูดง่ายๆนะถ้าคุณไม่มีแฟนคลับนะการมีแฟนคลับไม่มีแฟนคลับต่างกันยังไงนะคุณไม่มีแฟนคลับนะคุณต้องเก่งให้ได้10ถึงคนจะเห็นคุณแต่ถ้าคุณมีแฟนคลับคุณอาจจะเก่งแค่5นะแต่แฟนคลับจะช่วยซัพพอร์ตคุณให้คุณดูเก่งเป็น10ให้คนอื่นเห็นคุณคุณลองอ่านคอมเมนต์ก็ได้เพลงสมมติคนนึงร้องเพลงนะครับผมไม่ได้เสียงดีอะไรนักหรอกแต่เราไปอ่านคอมเมนต์โอ้โหแฟนคลับแบบเชียร์ดีมากเสียงดีเก่งจังเลยลูกนะครับยอดวิวเป็น10 ล้านวิวแบบนี้นะฮะกับอีกคนนึงคือเสียงดีจริงๆเป็นศิลปินรู้สึกว่าเพิ่งน้องคนนี้เสียงดีจังเลยแต่เขาไม่มีแฟนคลับเลยยอดวิวอาจจะอยู่ประมาณสักหลักแสนแต่เพลงเรารู้เลยว่าใครเสียงดีกว่าเนี่ยแหละคือความสำคัญของแฟนๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเมื่อแฟนๆสำคัญศิลปินก็ควรจะเห็นคุณค่าของแฟนๆว่าแฟนๆมีความสำคัญด้วยนะฮะอันนี้คืออยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าเราสึกว่าเราอินตรงนี้นิดนึงว่าเราอยากจะให้มุมมองตัวนี้เข้าอยู่ในใจศิลปินหลายคนเหมือนกันว่าต้องมีตรงนี้ตระหนักตรงนี้นิดนึงอะไรเงี้ยเพราะเราเห็นหลายๆคนที่ไม่ตระหนักตรงนี้ก็เละเหมือนกันนะฮะโอเคอันนี้ในเรื่องนึงแล้วอีกเรื่องนึงที่เราอยากพูดคือเรื่องสินค้าบนเชลฟ์ศิลปินเป็นสินค้าบนเชลฟ์หรือเปล่าอันนี้พูดยากนะครับผมเพราะว่าการจะเป็นสินค้าบนเชลฟ์มันแล้วแต่มุมมองแต่ถ้ามุมมองของนายทุนนักลงทุนมุมมองของบริษัทที่เขาดูแลศิลปินเราว่าเขามองว่าศิลปินเขาเป็นสินค้าบนเชลฟ์นะมันอาจจะมีคนเถียงตลอดเวลาว่าเฮ้ยคนเป็นศิลปินเขาก็เป็นคนนะเขามีจิตใจนะแต่เราจะเห็นประโยชน์หนึ่งที่เราเคยเห็นในวงการบันเทิงแบบหลายๆครั้งแล้วก็มีคนพูดประโยชน์แบบนี้อาจจะเป็นแบบคนสำคัญหลายๆในวงการบันเทิงที่เขาพูดประโยชน์นี้ว่าบางครั้งเมื่อคุณได้ใจแฟนๆแล้วบางครั้งเมื่อคุณหากินกับธุรกิจศิลปินดาราคุณได้เงินจากแฟนๆคุณได้เงินจากคนที่รักคุณเวลาคุณต้องการความรักคุณก็ไปขอความรักจากเขาเมื่อคุณเกี่ยวข้องกับเขาแล้วตัวคุณก็เหมือนสินค้าอย่างนึงแหละที่มันขายได้วันหนึ่งถ้าสินค้าอันนี้มันไม่น่าซื้ออีกต่อไปคนก็ไปซื้อสิ่งอื่นอยู่ดีมันเคยมีทฤษฎีอันนึงที่เขาเรียกหลักการบริหารไอดอลเนาะว่าไอดอลต้องทำตัวให้เป็นสินค้าที่น่าซื้อตลอดเวลาบางทีเราไม่อยากมองว่าเราเป็นสินค้าหรอกนะแต่ถ้ามองในมุมของแบบเอาอย่างเงี้ยเขาเรียกภาษาธุรกิจละกันภาษาธุรกิจเขาไม่สนใจหรอกว่าสินค้ามันต้องเป็นสิ่งของหรือเปล่าอย่างเช่นนักฟุตบอลนักเตะนักกีฬาหรือว่าพรีเซนเตอร์ต่างๆเขาก็เรียกสิ่งนี้เป็นสินค้าเหมือนกันนะถ้ามันแค่เป็นสินค้าที่ไม่ใช่วัตถุแต่เป็นสินค้าที่เป็นบุคคลเป็นคนเท่านั้นเองเพราะอะไรหลักการที่เหมือนกับเวลาเราอะไรที่ก็ตามที่มันสามารถที่จะแลกเป็นบริการหรือแลกเป็นเซอร์วิสหรือแลกเป็นตัวเงินกลับมาได้สิ่งนั้นมันคือสินค้าอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่เขาเรียกศิลปินสินค้าสำหรับเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดอะไรนะแต่แค่มันเป็นสินค้าที่มีจิตใจมีหัวใจเหมือนกันนั้นสินค้าตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เหมือนกับสินค้าที่เป็นวัตถุแล้ว
มันต้องดูแลในรูปแบบที่มันแตกต่างกันมันต้องเก็บรักษาในรูปแบบที่มันแตกต่างกันเราต้องถนอมน้ำใจกันและกันเพราะฉะนั้นถ้าผู้จัดการจะมองแต่ว่าศิลปินตัวเองเป็นสินค้าหาเงินกับศิลปินตัวเองอย่างเดียวโดยที่ไม่ถนอมหัวใจกันเลยสินค้านี้ก็พร้อมจะเหี่ยวเฉาเหมือนกันถ้าเหี่ยวเฉาเขาไม่มีคนซื้อเหมือนกันแต่ถ้าตัวศิลปินเองไม่ทำตัวเองเป็นสินค้าที่ดูดีเหมือนกันก็ไม่มีคนซื้อเหมือนกันเช่นกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบถามว่ามันเลยไม่ผิดที่จะต้องมองตัวเองเป็นสินค้าวันนี้ที่ศิลปินต่างๆไปทำตัวเองให้ดูดีตลอดเวลาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูใหม่ตลอดเวลาทำตัวเองให้ดูสวยตลอดเวลามันก็คือเขากำลังเอาภาพลักษณ์ตัวเองมาขายพอพูดคำว่าขายปุ๊บแบบตัวเขาเป็นสินค้าได้หรือยังมันก็เป็นได้แล้วเนาะแล้วรู้สึกว่าประโยคเนี่ยมันเคยมีการแบบถกเถียงกันว่าเราไม่อยากให้มองว่าศิลปินเป็นสินค้านะศิลปินเป็นสินค้ามันไม่ใช่นะเขาเป็นคนนะส่วนเราคือใช่เขาเป็นคนแต่เขาเป็นสินค้าที่มีชีวิตไงเพราะฉะนั้นการที่เป็นสินค้าที่เป็นมีชีวิตมันต้องดูแลมากกว่าสินค้าวัตถุเข้าใจได้แต่บางครั้งที่เราพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะเพื่อคุณเป็นสินค้าแล้วเมื่อเราเป็นคนที่เราต้องขายเอาตัวเราไปขายบางครั้งเราจะคิดถึงใจเราอย่างเดียวไม่ได้ศิลปินก็เหมือนกันเขาไม่สามารถที่จะคิดแต่ความชอบส่วนตัวหรือความรู้สึกส่วนตัวอย่างเดียวเองได้เขาต้องทำตัวเองเพื่อเซิร์ฟประชาชนหรือเซิร์ฟคนที่เป็นลูกค้าเขาให้พึงพอใจในตัวเขาเพราะฉะนั้นมันเลยต้องมีการสร้างภาพกันเกิดขึ้นมันเลยต้องทำให้ตัวเองให้ดูดีกันเกิดขึ้นมันเลยต้องสูญเสียความเป็นตัวเองไปบ้างเพื่อแลกกับสิ่งที่ตัวเองได้มาเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเคยมีอย่างนั้นเน็ตเคยบอกแล้วกันว่าคุณสูญเสียเวลาตัวเองคุณได้ผลตอบแทนจากเวลาของคุณมากกว่าคนอื่นเขาเพราะคุณจะมาบอกว่าดาราศิลปินจะแบบมีโลกส่วนตัวของตัวเองหรืออยากจะมีชีวิตของตัวเองโดยที่ไม่แคร์โลกภายนอกเลยไม่ได้เมื่อคุณอยู่ตรงนี้แล้วคุณต้องยอมรับในการที่จะวิจารณ์ได้ยอมรับที่จะให้คนพูดถึงคุณได้ในทุกๆทางเหมือนกันมันจะมีจิตใจก็ตามคือมันแสดงให้เห็นว่าบางคนพออยู่ตรงจุดเนี้ยมันพร้อมที่จะโดนแบบกระแสวิจารณ์เนาะมันก็จะมีเฟลบ้างอย่างเช่นตอนที่แบบโหบิลโดนเนี่ยคือแบบมันเหมือนโดนบูลลี่มันโดนกดเหมือนบิลก็โพสต์แบบซันเดย์วันอาทิตย์แบบเหงาๆของตัวเองวันอาทิตย์ที่มันหม่นหมองอย่างเงี้ยคือคนมันเป็นคนไงพอมันโดนคนวิจารณ์หนักๆอย่างเช่นลูกปลาโดนอย่างเงี้ยมันก็เฟลนะมันก็เหนื่อยมันรู้สึกแบบฉันก็ได้ทำอะไรอยู่แต่มันห้ามไม่ได้เนาะเมื่อมันอยู่ในวงการเนี่ยมันต้องโดนเลยแบบนี้มันต้องรับให้ได้มันต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้เพราะสุดท้ายสิ่งที่คุณได้กลับมาในวงการนี้คุณต้องคิดตั้งแต่วันแรกเลยว่าคุณต้องยอมสูญเสียความเป็นตัวเองอะไรบางอย่างไปหลายๆคนต้องยอมสูญเสียความสัมพันธ์ไปเช่นถ้าเขามีแฟนก็ต้องเลิกกับแฟนก่อนหรือถ้าเขามีแฟนก็ต้องปิดเรื่องของแฟนไว้ห้ามใครรู้คู่จิ้นหลายคนนะเดี๋ยวคงจะมีเรื่องต่อไปเราจะเห็นเรื่องเมียอย่างเงี้ยคู่จิ้นหลายคนในวงการบันเทิงเขาก็มีแฟนนะแต่เขาก็ต้องปิดเอาไว้บอกใครไม่ได้นะครับผมมีภาพหลุดก็ไม่ได้แฟนก็ต้องทำตัวเหมือนกับแบบไม่โดดเด่นไม่ให้ใครมาสังเกตแต่ถามว่ามีไหมมีเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแบบทำไมเขาต้องปิดล่ะทำไมเขาไม่บอกคนอื่นไปหรอว่ามีแฟนทั้งที่แบบเราเคยเห็นแฟนคลับหลายคนบอกว่าถ้าศิลปินมีแฟนฉันไม่โกรธนะมีแฟนได้ทำไมเขาไม่บอกออกมาเพราะอะไรหรือปะเพราะว่ามันก็มีศิลปินมันก็มีแฟนคลับอีกหลายคนที่เขาไม่พอใจนะที่เขาเห็นศิลปินตัวเองมีแฟนและเขาก็ไม่อยากให้แฟนเขามาอยู่ในโลกแบบนี้ด้วยเพราะมาถ้าเขาบอกว่าเขามีแฟนขึ้นมาสิ่งที่เขาจะโดนคือถ้ามีกลุ่มแอนตี้แฟนหรือกลุ่มแฟนคลับที่ไม่ชอบแฟนเขาก็จะไปโจมตีแฟนเขาอีกมันก็จะเป็นเรื่องต่อยอดไปเรื่อยๆเนาะวุ่นวายไปหมดเลยแล้วเราก็ต้องไปเรียกร้องว่าแฟนคลับบางกลุ่มก็ต้องไปเรียกร้องว่าทำไมแฟนคลับไม่เข้าใจเหรอคะพี่เขาจะมีแฟนก็ไม่เห็นผิดเลยต้องเข้าใจพี่เขาสิคะนู่นนี่นั่นมันก็จะแบบเข้าใจนะว่าอยากจะให้โลกทุกอย่างมันดูแบบสวยงามเลยอยากจะอยู่ในโลกอุดมคติที่ทุกคนเข้าใจได้ว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีแฟนได้ทุกคนมีสิทธิ์ที่เป็นของตัวเองได้แต่มันคืออุดมคติต้องอย่าลืมเรารู้สึกว่าที่ศิลปินบางคนเขาต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเพราะอะไรไหมเพราะเขารู้ไงว่ามันมีกลุ่มคนบางกลุ่มที่มันแบบไม่ได้อยากจะเป็นที่มันจะมีความคิดได้สวยงามหรือความคิดแง่บวกแบบนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนความคิดคนกลุ่มนี้ไม่ได้ด้วยและคนกลุ่มนี้แหละบางทีถ้าเขาเป็น poison ถ้าเขาเป็นพิษมันอาจจะกระจายได้ใหญ่กว่าคนที่เป็นคนดีแฟนคลับดีๆก็ได้มันเขากลัวกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยกลุ่มแอนตี้แฟนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องทำคือเขาเก็บไว้ดีกว่าทำให้เรื่องพวกนี้มันไม่เคยถูกเปิดออกมาเลยเพราะอะไรมันก็ต้องมันต้องสร้างความลับมันต้องเก็บเอาไว้เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันโคตรจริงตรงที่ว่าแฟนคลับกำลังดูอะไรกันอยู่แฟนคลับกำลังเห็นอะไรกันอยู่ที่เราเห็นมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ามันต้องกลับมานั่งฉุกคิดแล้วว่าตกลงที่ฉันชอบศิลปินฉันอยู่ตอนนี้มันจริงปะวะหรือมันเฟกวะศิลปินฉันเป็นคนน่ารักแบบนั้นจริงหรือเปล่าวะหรือเป็นคนที่หลอกลวงอยู่วะคือแบบเรื่องนี้ทำให้คนแบบเป็นคนทำให้คนเป็นแฟนคลับหรือคนที่เป็นคนดูรู้สึกกลัวมากๆเลยว่านี่ฉันอยู่ในวงการบันเทิงจริงว่าที่เขาบอกว่าวงการบันเทิงมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ
ทุกอย่างมันหมุนด้วยธุรกิจมันหมุนด้วยวงจรที่มันเป็นเงินเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดมันแบบมันขับเคลื่อนด้วยเงินน่ะแล้วเงินมันได้มาจากอะไรมันก็ได้มาจากแบบผลประโยชน์ต่างๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเรากำลังอยู่ในเกมอะไรกันวันนี้อะไรแบบเนี้ยความรู้สึกเป็นแบบนั้นจริงๆนะโอเคก็ EP นี้ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้ก็ต้องลองไปจับแล้วแหละว่าใครเป็นคนไม่หวังดีต่างๆนะฮะแล้วก็ลูกปลากับการ์ตูนก็คือฟัดกันแรงมากนะครับผมต่างคนต่างใส่ร้ายกันไปกันมาหูหาเวในการโจมตีกันต้องรอดูว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงแล้วสุดท้ายกัสกับบิลจะเอาคืนผู้จัดการตัวเองได้ไหมเรื่องมันเริ่มต้นที่ผู้จัดการนะครับผมแต่มันจบที่คนอื่นว่ะไม่ได้จบที่ผู้จัดการตัวละครมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเราคิดว่าเดี๋ยวน้องเพิร์ทจะเริ่มมีบทขึ้นนะฮะน้องเพิร์ทมาเนี่ยมันต้องมีบทอยู่แล้วแหละแต่มาบทเป็นแบบไหนเนี่ยอยากรู้ส่วนเรื่องแบบว่าท็อปสเปนเดอร์นี่ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่ามีผู้จัดการเอาเงินไปให้แบบน้องๆแฟนคลับเพื่อจะทำยอดอันนี้ไม่เคยคิดเหมือนกันอาจจะมีก็ได้นะเราคิดว่ามันต้องเคยมีแหละมันถึงพูดเรื่องนี้ออกมาได้ก็ต้องรอดูกันแล้วกันครับว่าเรื่องมันจะเข้มข้นแล้วเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปนะฮะทิ้งท้ายก่อนไปคือคนที่เราไม่ไว้ใจคนหนึ่งคืออะไรไหมคือพีเนี่ยชอบแบบมาถ่ายรูปเซลฟี่หน่อยแล้วก็แท็กเราว่ามันต้องมีดาราแบบนี้แน่ๆเลยชีวิตถึงเอามาทำมันต้องมีดาราที่อารมณ์แบบดังอยู่แล้วแต่เหมือนกับว่าทำมาเป็นถ่ายรูปกับน้องๆเหมือนกับเป็นแบบดูแลน้องรักน้องจริงๆก็คือเพื่อเกาะกระแสน้องๆให้ตัวเองดังขึ้นไปอีกมันต้องมีคนแบบนี้อยู่นะในวงการบันเทิงไม่งั้นเขาไม่มาเน็บเรื่องแบบนี้หรอกเราจะเห็นว่าเขาค่อนข้างจะเน็บทีละนิดแต่เราจะเห็นว่าขยี้เรื่องนี้หลายรอบแล้วที่แบบพี่ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็แท็กเรารู้สึกว่าเขากำลังสื่อว่ามันจะมีคนแบบนี้อยู่ที่เหมือนกับแบบมันเป็นการกดศิลปินที่มาถ่ายรูปด้วยว่าแกดังน้อยกว่าฉันนะฉันเนี่ยมันแบบให้เกียรติมาถ่ายรูปกับแกมันดูดีเนาะมันดูดีแบบว่าอีกอย่างนึงคือสร้างภาพความเห็นใจเหมือนดูดีแต่จริงๆคือเกาะกระแสน้องให้ตัวเองดังเพราะเราจะเห็นว่าพอที่เขาตอนที่เขาแท็กเราจะเห็นว่าเขามีการมาเทียบยอดไลค์ยอดวิวด้วยว่าพีมียอดไลค์ขึ้นขนาดไหนอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการเกาะกระแสน้องๆอยู่เหมือนกันให้ตัวเองดังขึ้นไปอีกอะไรที่ไม่ไว้ใจเลยคือคิดว่าตั้งแต่เรื่องน็อตปั้นและเรื่องที่แล้วจนถึงเรื่องเนี้ยพี่อาจจะอยู่เบื้องหลังทุกเรื่องก็ได้นะฮะกับอีกคนนึงคือแบบชื่ออะไรนะดิวปะที่น้องมิวส์เล่นนะครับผมคือเราไม่แน่ใจว่าเขาก็เป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่ดูจะเงียบๆแต่คือว่าเขาสองคนเนี่ยทั้งพีและก็ดิวเราว่าร้ายนะครับผมในเรื่องเนี่ยร้ายแน่ๆแต่ยังไม่เผยออกมาน่าจะเผยกันตอนแบบเรื่องท้ายๆนะฮะว่าสองคนนี้มันแบบขนาดไหนอะไรเงี้ยไม่ธรรมดาแน่นอนสองคนนี้การที่แบบเจนจัดอยู่ในวงการบันเทิงแบบนี้อยู่ได้ด้วยแบบว่าไม่ต้องมีผู้จัดการด้วยนะอยู่ได้ด้วยตัวคนเดียวอย่างเงี้ยอยู่ได้แบบในเวของการเป็นผู้จัดแล้วเราคิดว่าเขาไม่ธรรมดาโอเคครับวันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามทุกสิ่งทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย